วัสดีครับช่างต่อบันโมครับวันนี้มาซ่อมตู้ลำโพงเทอร์โบซาวครับอาการเสียก็คือเสียงแตกเสียงบี้มานะครับแล้วก็เสียงแหลมไม่ดังครับ